เนื้อจระเข้อะไม่ใช่อันนี้ก็หอยอะไรนั่นจ้าเป็นส่วนแครมอันนี้หอยเนี่ย100 ปีนะอันนี้เนื้อจระเข้จริงจ้าส่วนนี้เนื้อ Only fruta. Yeah, show only head. But have meat, you know. Where? If you want, you can From? upper. This is a man. ของเทจ้าไก่มาวัดกิโลเม็ดน้อยโอเค What is this? อันนี้ปลาตัวอ่อนเอา นี่ตัวใหญ่อยู่นะนี่หัวแก้วอ้าวนี่อ้าวนี่300ได้เอาเปล่า เท่าไหร่300เหรอ ไปย่างเอง300ไหม ไม่อ่ะจะให้ย่างด้วย ไปย่างเลยลดไม่ได้ราคาหน้าป้าย เนี่ย เอากิโลครับ อันเนี้ยเอาโลนึง ย่างแบบ ย่างก็วันนั้นพี่ก็มาซื้อไงพี่ก็เลยกลับมาซื้ออีกก็เพราะไม่รอแป๊บเดียวนะครับพี่แม่รอเลยเปล่าแล้วกันมาเอาแม่สกายคนละถ้วยไหมครับ เหมือนกับต้มข่าไก่นะคะ This is the green curry, ที่คน but ต่างชา this ติ for foreigner, not too spicy so much. ต่อมาเดี๋ยวสิ่งที่เราจะเติมก็คือซอสเนาะเกลือนี่เองนะคะกะเอาเนาะ Put some salt in there. ไม่เค็ม If เรา not ก็ enough, you can add some more salt later. เราอาจจะดูว่าเหมือนกับทำเล่นๆแต่ออกมาอร่อยนะคะ
แกงเขียวหวานนะคะแบบว่าคนต่างชาติกินนะคะไม่ This ใช่ is คนไทยนะคะ we're gonna put some อาจจะ we got ไม่ coconut เผ็ด milk. นะคะอันดับแรกก็คือโคโคนัทนะคะก็คือมะพร้าวเนาะเราจะใส่มะพร้าวเข้าไปนะคะนิดนึงสักครึ่งขวดก็ได้เนาะทีนี้อันดับต่อมาก็คือThis อันนี้ is ก็ for คือ chili paste แกงเขียวหวานนะคะชิลี After you put the chili paste, and you have to do stirring a little bit, make it mix well, you know. เสร็จสักพักนี้เราจะเอาไก่ And then we put some chicken. ไก่ของเราอาจจะมีกระดูกนิดนึงอันนี้อาจ Gonna จะเคี่ put ยว some chicken อันนี้เรา and จะ then ทำแบบนี้ stir a little bit longer to make the chicken soft. อันนี้คือแบบต่างชาติ Flavor is good for foreigner because it's not too hot, spicy. อันนี้ก็คือสุก้าเค้ก Then add some sugar cane, make the flavor. แล้วก็อันนี้ก็คือ Small soybean sauce. ซอสนะคะโชยุค่ะ หรือว่าซีอิ๊วขาวนะคะ And then stir, make the chicken ให้ tender. ไก่กับมะพร้าวรวมกันแล้วมันจะนุ่มๆนะต่อมาก็คือมะเขือนะคะเอ็กแตนนะคะอาจจะช้ำ And หน่อย then นะ put the eggplant. ที่เราจะใส่ลงไปนะคะเนาะทีนี้เราจะเติมน้ำนะคะน้ำ Yes. And then อั put นนี้ some คือแกง more แบบง่าย water. ๆนะคะพี่น้อง เหมือนกับ This ต้ม is ขาไก่นะคะ especially แต่ for อัน the นี้คือแกงเขียว foreigner หวานสไต because ล์ it's not so hot. ที่คนต่างชาติเขากิน Thai นะคะ people เพราะเขาจะไม่ they กิน eat รส more จัด hot than นะคะ this. ต่อมาเดี๋ยวสักครู่สิ่งที่เราจะเติมก็คือซอสเนาะก็คือเกลือนี่เองนะคะ And then you're gonna add some more salt. กะเอาเนาะเดี๋ยวถ้ามันไม่เค็มเราก็เติมใหม่ได้นะคะ Look like easy but พี่น้อง delicious. อาจจะดูว่าเหมือนกับทำเล่นๆแต่ออกมาอร่อยนะคะเดี๋ยวรอสักแป๊บนึงให้ท่านดูถูกเลยก่อนสำเร็จอร่อย Okay. Delicious. อันนี้แบบง่ายๆนะคะพี่น้อง ก็คืออันนี้คือใบมะกรูดนะคะ อันนี้จะทำเป็นคนที่ทำแบบอะไรง่ายๆนะคะ จะไม่พิถีอู้ sorry Put some จะไม่พิถีพิถัน Leaf นะคะพี่น้อง เราจะ herb ทำแบบง่ายๆ for good health. ใช้เวลามากมายเนาะ อันนี้คือใบมะกรูดนะคะ ทีนี้เราจะคนดูซิว่าหน้าตามันเริ่มจะสวยแล้วนะ อันนี้คือเคอรี่กรีนเคอรี่นะ not green yet ตอนนี้ก็คือจะเป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะคะ ก็คือจะต้องใส่ใบโหระพาหรือเบส l ลีฟ And นะ put คะ basil leaf. ใส่เข้าไปค่ะ
จะได้อร่อยเนาะ And then put the basil leaf. Is the last process. นี่แหละค่ะ ก็จะเป็นแกงเขียวหวานแบบง่ายๆอันนี้ smell good finish เราจะใส่ที่นี่ไอซ์จะเป็นแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วค่ะ finish น้องแบบนี้เด็กก็กินได้ผู้ใหญ่ก็กินดีนะคะว้าว Wash ไม่ it ใช่ with ต้ม that. ยำนะคะ แกงเขียว This ห is วาน not tom yum. It is green curry. อันนี้ก็คือแรงแม่นะคะก็คือมะนาวนะคะ ใส่มะนาวสักลูกหนึ่งก็แล้วกันนะคะอย่าใส่เยอะนะเดี๋ยวเปรี้ยว And then put a little more lemon. Make it flavor. ไปก็คือฟิชซอสนะคะ น้ำปลานะคะสัก1 ช้อน Yeah. Okay. 2 ช้อนก่อน Then put some fish sauce. ต่อมาเราก็จะเอาเป็นกุ้งแห้งนะคะชรีมนะคะ ใส่เข้าไปแล้วแต่ชอบนะคะ Put some dry shrimp. เราจะเทสว่าอร่อยไหม เราก็จะใส่ก่อนนะคะไม่เยอะกินไม่หมด Add some papaya.หน้าตาจะประมาณนี้นะคะ
ตำ Papaya salad look like this.